มเนื้อที่ฝ่ายไว้มาใส่ในถุงปั่น เปิดเครื่องอันนี้ตัวปรับให้ลูกเล็กลูกใหญ่นะครับนี่ตัวตั้งก็ถ้าหมุนออกลูกใหญ่เข้าลูกเล็กดูเล็กไปลงอย่างนี้ถ้าจะทำไส้กรอกไม่ใส่ไส้ไปเลยได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้เหรอถ้าใส่จะได้ น้ำร้อนเข้า